ตื่นได้แล้วฉันรู้ว่าเธอแกล้งเป็นลมนอนนิ่งเหมือนตายแกล้งตายมากกว่ามั้งถ้าไม่ตื่นจะแจ้งความนะอย่าแจ้งความจับดาเลยนะคะดาผิดไปแล้วที่เธอคิดว่าจะหลอกเอาเงินฉันได้จริงๆเหรอฮะตั้งแต่เธอเล่าเรื่องไอ้มาเฟียอะไรนั่นฉันก็ตระหนกใจจนส่งคนไปสืบแล้วมันก็เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆมันไม่มีมาเฟียบ้าบออะไรที่เธอเล่าเลยพอฉันรู้ความจริงฉันก็เรียกประชุมใหญ่ฉันส่งคนไปสืบเรื่องของดาลินมาแล้วสุดท้ายมันไม่ได้มีมาเฟียจริงๆไม่ได้มีมาเฟียหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดถูกกุเรื่องขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะสร้างกับดักแล้วดักให้ดาลินพูดความจริงออกมาทั้งหมดเข้าใจไหมไอ้เหมืองสิ่งที่แกต้องทำแกต้องไปในมุมและแกบุกเข้าไปข้างในแล้วทำเป็นมาเฟียแล้วจับตัวประกันล็อกมาแล้วก็ซ้อมเข้าใจป่ะจัดการให้เรียบร้อยส่วนเธอสองคนต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องเข้าใจป่ะไหนลองทำไม่รู้เรื่องดิไหนนั่นแหละทำเป็นไม่รู้เรื่องทุกคนเข้าใจแล้วนะอ่ะมาโอเคมาสู้แล้วก็ระดมสมองจนมาเป็นแผนนี้ฉันบอกให้นะว่าเพราะเธอคนเดียวเลยนะที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวของฉันสามัคคีกันน่ะแต่ถ้ารู้ว่าป้าดาโกหกแค่บอกก็ได้นี่คะไม่ได้เพราะเขาต้องได้รับบทเรียนซะบ้างแต่แบบนี้พวกเราจะหัวใจวายกันก่อนนะคะเรื่องนั้นก็จริงฉันก็ขอโทษด้วยแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าฉันบอกความจริงกับพวกเธอคนใดคนหนึ่งรับรองว่าพวกเธอต้องใจอ่อนแล้วก็เล่าให้ดาเริงฟังแล้วแผนฉันก็แตกสิอีกอย่างนึงฉันต้องการให้เขาพูดออกมาจากปากของเขาเองเพราะคำพูดของเขามันจะมัดตัวเขาเองโอเคดายอมรับว่าดาโกหกเรื่องมาเฟียแต่ดาติดหนี้จริงๆนะคะหนี้บัตรเครดิตเหรอป้าไม่ได้เอาเงินไปรีโนเวทหอพักป้าเอาเงินไปซื้อแบรนด์เนมต่างหากเนี่ยเหรอหน้าของคนที่คุณต้องสำนึกบุญคุณน่ะเธอนี่มันสุดจริงๆเลยนะนอกจากจะหลอกพวกเราแล้วยังหลอกคนในครอบครัวตัวเองได้ลงคอครอบครัวเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะแล้วจะเอายังไงอย่างฉันอีกอ่ะดาผิดแล้วดาก็ขอโทษแล้วอ่ะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยยังไงอ่ะฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกอ้าวไม่ได้ดิต้องจัดการปะใช่ค่ะพี่ดินจะปล่อยให้คนชั่วลอยนวลแบบนี้ไม่ได้นะคะที่พวกเรายอมร่วมมือคุณภูดินเพราะต้องการให้คุณภูดินจัดการให้เด็ดขาดนะคะแล้วใครบอกว่าฉันไม่เด็ดขาดครั้งนี้ฉันจะปล่อยเธอไปแต่มีข้อแม้ข้อหนึ่งข้อแม้อะไรคะต่อจากนี้ไปเธอห้ามใช้สิทธิ์ความเป็นป้ามาบงการชีวิตของอโปอีกฉันขอไถ่ตัวอโปจากเธออิสรภาพของอโปแลกกับอิสรภาพของเธอว่าไงจะแลกไหมแอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลยไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ